우리 같이 합독하신 말씀으로 바벨탑 사건, 자 우리가 내려가서라는 제목의 말씀으로 오늘 말씀을 나누기를 원합니다. จากพระวจนะที่เราได้อ่านไปนะคะวันนี้เราจะให้คำเทศนาในหัวข้อนี้ก็คือเหตุการณ์หอบาเบลมาเถิดให้เราลงไป 우리 교회와 가정에서 각기 예배드리는 모든 분들 우리 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 고백하고 확신하도록 하겠습니다. ฉะนั้นก่อนอื่นเลยก็ขอให้เราที่อยู่ทั้งที่นี่แล้วก็อยู่ทางออนไลน์ทางที่บ้านนะคะให้เราทุกคนยืนยันและสารภาพคำแห่งความเชื่อในพระธรรมมัทธิว 16:16 พร้อมกันก่อนค่ะ 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 자, 우리 옆에 사람을 축복해 주시기 바랍니다. ฉะนั้นขอให้เราทักทายคนข้างๆของเราด้วยกันค่ะ 하나님은 당신에게 다이돌핀의 축복을 주셨습니다. พระเจ้าประทานพระพรของไดโนฟินให้กับพวกท่านพระเจ้าประทานพระพรของไดโนฟินให้กับพวกท่านอาเมน 하나님이 주셨기 때문에 오늘 다이돌핀이라는 말씀 중에서 확인하시고 그 축복을 받으시고 누리시기 바랍니다. ฉะนั้นพระพรนี้เป็นพระพรที่พระเจ้ามอบให้กับเราผ่านทางเมสเสจในวันนี้ก็ขอให้เรารับพระพรนี้และยืนยันพระพรนี้ด้วยกันนะคะ 자, 오늘 제목이 바벨탑 사건입니다. หัวข้อในวันนี้ก็คือเหตุการณ์หอบาเบล 자, 우리가 내려가서 มาเถิดให้เราลงไป 창세기 ปฐมกาล 11장 บทที่ 1절에서 9절까지 말씀입니다. 11 1-9 우리가 바벨탑 사건을 얘기하기 전에요. 먼저 서론적으로 ฉะนั้นก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของการพูดถึงปฐมกาลบทที่ 11ซึ่งเป็นเหตุการณ์ของหอบาเบลให้เราดูในบทนำก่อน 지금 우리가 살고 있는 인생에 대해서 먼저 확인을 하도록 하겠습니다. ฉันก็ขอให้เรายืนยันชีวิตของพวกเราก่อนนะครับ 자, 우리가 많은 사람을 만납니다. ข้อที่1พวกเรานั้นพบกับผู้คนมากมาย 근데 우리는요 너무도 많은 사람 속에 살고 있습니다. แล้วตอนนี้เราก็ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย 근데 그 중에 우리가 만나는 사람들이요 แต่ในบรรดาผู้คนมากมายนี้คนที่เราได้พบ 부모와 자식 간의 만남, การพบกันระหว่างพ่อแม่แล้วก็ลูก 형제들과의 만남, การพบกันระหว่างพี่น้อง 친구들과의 만남, การพบกันกับเพื่อน 그리고 남편과 아내와의 만남. การพบกันระหว่างสามีและภรรยา 우리가 사는 이 세상의 많은 사람들에 비하면 ก็ถ้าเราเปรียบกับผู้คนที่มากมายในโลกนี้ 그 많은 사람들 중에 어떻게 우리가 부모 자식으로 ในผู้คนมากมายเรามาพบกับคนนี้ที่เป็นพ่อแม่เราได้ยังไง 친구로 부부로 만날 수가 있습니까? เราได้พบกับเพื่อนคนนี้ได้ยังไง พบกับสามีหรือภรรยาคนนี้ได้ยังไง 그건요 참 신비한 겁니다. สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องอัศจรรย์ 그건요 참 놀라운 겁니다. เป็นเรื่องที่น่าตกตะลึง 그게 우리의 선택이라고 할 수 있겠습니까? เราคิดว่านี่เราเลือกเองหรือเปล่า 정말 신비하고 놀라운 겁니다. เป็นเรื่องที่อัศจรรย์และน่าตะลึงอย่างยิ่ง 근데요 แต่ว่า 더 중요한 건 뭐냐? สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นคืออะไร 이렇게 만난 사람들을 갖다가 ในบรรดาผู้คนที่เราพบ 우리가 서로 사랑할 수 있다. เราสามารถรักซึ่งกันและกันได้ 부모 자식 간에 서로 사랑하고 พ่อแม่ลูกรักกัน 친구끼리 서로 사랑하고 เพื่อนรักกัน 형제끼리 사랑하고 พี่น้องรักกัน 부부 간에 사랑한다. สามีภรรยารักกัน 이거는요 기적입니다. นี่คือปาฏิหาริย์ 이건 한마디로 얘기하면 ถ้าพูดเป็นคำเดียว 아름다운 겁니다. ก็คือความงดงามนั่นเอง 근데 중요한 것은 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไร 우리가요 พวกเรา 이 모든 기준이 มาตรฐานทั้งหมด 하나님이 우리에게 주신 그리스도가 되느냐 이겁니다. มาตรฐานทั้งหมดนี้คือพระเยซูคริสต์ที่พระเจ้ามอบให้กับเราหรือไม่ 많은 사람들 중에 우리가 각자의 만남을 가졌는데 บรรดาผู้คนมากมายนี้เรามีการพบที่แตกต่างกันออกไป 우리가 부모를 만나고 친구를 만나고 배우자를 만난 것이 우연입니까? 인연입니까? พบกับคู่พระพรของเรา เราคิดว่าสิ่งนี้มันเป็นความบังเอิญเป็นความผูกพัน 아니면 그것이 하나님의 계획입니까? เป็นแผนการของพระเจ้า 이걸 여러분들이 질문해 보셔야 돼요. ขอให้เราไปถามตัวเองดู 만약에 내가 부모를 만난 거 ถ้าเกิดว่าการที่เราพบกับพ่อแม่ 내가 배우자를 만난 게 우연이고 2년 정도라면 การพบกับคู่พระพรของเรานั้นเป็นเหมือนเป็น 그래서
하나님과 그리스도와 관계 없다면 เป็นความบังเอิญแล้วก็เป็นความผูกพันแล้วไม่เกี่ยวข้องกับพระเยซูคริสต์ไม่เกี่ยวข้องกับแผนการของพระเจ้า 그거는 신비하고 놀라운 거지만 저주가 될 수 있습니다. การพบนั้นอาจจะดูเหมือนอัศจรรย์อาจจะตะลึงแต่สุดท้ายแล้วจะเป็นคำสาปแช่ง 하나님의 계획과 관계없는 만남, การพบที่ไม่เกี่ยวข้องกับแผนการของพระเจ้า 그리스도를 모르는 만남, การพบที่ไม่รู้จักพระคริสต์ 그 만남은요, การพบนั้น 이 땅에서 만나서 신비하고 놀랍지만 อาจจะดูเหมือนเป็นการอัศจรรย์หรือตะลึง 그 만남은 소망이 없는 แต่ 만남입니다. การพบนั้นเป็นการพบที่ไร้ซึ่งความหวัง 끝이 정해져 있는 만남입니다. เพราะเป็นการพบที่มีจุดจบรอคอยอยู่แล้ว 그래서요, 우리가 많은 사람들 중에 내가 만난 사람들, 그 사람들이 소중하고 신비하고 놀라운 건 사실이지만 ก็แน่นอนในบรรดาผู้คนที่เราพบอาจจะเป็นเรื่องอัศจรรย์เป็นเรื่องที่น่าตกตะลึงหรือน่าตกใจ 그것이 세상에서 얘기하는 우연도 인연도 아닌 하나님의 계획이어야 됩니다. แต่การพบเหล่านี้เราต้องไม่ใช่เป็นการบังเอิญหรือการผูกพันแต่ต้องให้เป็นแผนการของพระเจ้า 나는 하나님의 계획 속에 있는데 เราอยู่ในแผนการของพระเจ้า 내가 만난 사람은 하나님의 계획과 관계없는 แต่คนที่เราพบกับไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับแผนการของพระเจ้าเลย 인연이고 우연이라고 한다면 เป็นความบังเอิญเป็นการผูกพันเฉย 누구는 천국 가고 누구는 지옥 간다면 ๆมันก็จะกลายเป็นว่าคนหนึงไปสวรรค์คนหนึงไปนรก 그 지옥 가는 사람에겐 그게 만남이 어떻게 그것이 신비하고 놀라운 거겠습니까? แล้วคนที่ไปนรกสำหรับเขาเรียกว่าเป็นการพบที่อัศจรรย์แล้วก็เป็นการพบที่น่าตกตะลึงได้ยังไง 저주로 끝난다는 것이 더 놀라운 사실인 겁니다. นั่นเป็นสิ่งที่น่าตกใจมากเพราะว่านี่คือคำสาปแช่ง 그 많은 사람들 중에 만난 것도 신비하지만 그 사람을 사랑할 수 있다? แล้วการพบแค่ได้พบก็เป็นเรื่องอัศจรรย์แล้ว แต่เราสามารถรักคนคนนั้นได้อีก 그게 기적이고 นั่นคือ 그게 ปาฏิหาริย์ 아름다운 겁니다. เป็นเรื่องราวที่งดงาม 근데 그 또한 그리스도 안에서의 사랑이 아니면 ถ้าเกิดว่าความรักนี้ไม่ได้เป็นความรักที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ 그렇게 사랑하는 사람과 헤어져 가지고 เราอาจจะแยกกับคนคนนี้ 지옥에 간다면 ถ้าแยกกันก็ไปนรก 영원한 벌 속으로 버린 지옥 속으로 간다면 เข้าไปในนรกที่เป็นโทษนิรันดร์ 그건 재앙입니다. สิ่งนั้นก็ไม่ใช่ความรักแต่สิ่งนั้นคืออะไรคือหายนะ 그래서요. เพราะแบบนี้ 저와 여러분들은요. พวกเรา 이렇게 신비롭게 기적적으로 만난 사람과의 사랑이 ความรักที่เป็นปาฏิหาริย์การพบที่เป็นการอัศจรรย์ 하나님 안에서 그리스도를 통하여 만나야 그것이 영원한 거고 สิ่งนี้จะเป็นนิรันดร์ได้ก็ต่อเมื่อเราพบกันภายในพระเยซูคริสต์ 그것이 기쁜 겁니다. ถึงจะกลายเป็นเรื่องที่ปิติยินดี 반대로 กลับกัน 이러한 그리스도와 하나님과 관계없는 그 만남이라면 그거는요. ถ้าเป็นการพบที่ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับพระคริสต์เลย ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับแผนการของพระเจ้า 흑암 속으로 들어가는 겁니다. การพบนี้จะเข้าไปสู่ความมืด 그래서 우리가 하나님과 우리의 모든 만남이 하나님의 계획 속에 있을 때 ตอนที่การพบทั้งหมดของเราอยู่ในแผนการของพระเจ้า 그래서 그것이 사랑이 될 때요. แล้วการพบนั้นไปสู่ความรัก 우리는요. 엔돌핀이 도는 겁니다. สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเอนโดรฟิน 반대로 แต่กลับกัน 신비스럽고 놀랍기는 하지만 อาจจะดูอัศจรรย์อาจจะดูน่าตกใจหรือน่าประทับใจ 그게요. 기적적인 그리스도 안에서의 아름다운 만남이 아니면 แต่ถ้าไม่ใช่เป็นการพบที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ 우리는요. 스트레스를 받으면서 살 수밖에 없습니다. มันจะกลายเป็นการพบที่นำไปสู่การเครียดหรือความเครียด 엄청난 귀한 만남인데 ทั้งที่เป็นการพบที่มีคุณค่ามาก 우리가 그 만남을 통해서 행복을 얻지 못하고 힘들다? ๆ แต่เราไม่ได้รับความสุขจากการพบนั้นหรือลำบากเพราะการพบนั้น 이 세상에 그 어떤 것보다도 사람과의 만남 속에서 얻는 스트레스가 가장 큰 스트레스인 겁니다. มันจะกลายเป็นความเครียดที่ใหญ่ที่สุดเลย 그리고 그 만남이요. 그리스도 안에서의 만남이라면요. แล้วการพบนี้ต้องเป็นการพบที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ 그게 바로 다이돌핀입니다. ถ้าการพบนี้มาจากพระเยซูคริสต์แล้วการพบนี้จะกลายเป็นการพบแบบไดโนฟิน 하나님의 은혜와 พระคุณของ 하나님의 พระเจ้า 말씀이 우리 안에 임할 때 ตอนที่พระคุณของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้านั้นอยู่ในเรา 귀로 들었던 그 메시지가 내 마음속에 새겨질 때 พระวจนะที่เราได้ยินโดยหูของเรานั้นถูกเก็บเอาไปไว้ในใจของเรา 그때요 우리에게 보이지 않는 엔돌핀의 4,000배인 다이돌핀이
내 안에 들어오는 ในตอน 겁니다. นั้นแหละไดโนฟินที่เป็น 4,000 เท่าของเอนโดฟินจะเข้ามาหลั่งอยู่ในชีวิตของเรา 반대로 그 다이돌핀이 들어오지 않는다면 แต่ถ้าเกิดว่าไดโนฟินเนี่ยไม่เข้ามาในชีวิตของเรา 놀랍고 아름답고 기뻐야 되는 우리의 만남이 การพบของเราที่จะต้องอัศจรรย์ที่เป็นปาฏิหาริย์ที่น่าปิติยินดี 그게 그리스도와 관계없다면 ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่เกี่ยวข้องกับพระคริสต์ 우리는요 그 만남을 통해서 ผ่านทางการพบนั้น 흑암 속으로 들어가기 때문에 우리의 인생은요 เราจะเข้าไปสู่ความมืดและเมื่อเข้าไปสู่ความมืด 결국은 암덩어리를 갖고 사는 암의 인생이 될 겁니다. ผลสุดท้ายก็จะกลายเป็นโรคมะเร็งจะใช้ชีวิตแบบเป็นมะเร็ง 그래서요 저와 여러분들이요 ฉะนั้นพวกเรา 이것을 이해하시기 위해서 เพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจบทน้ำ 바벨탑 사건이 무엇인지를 여러분들 이해하시기 ก็ขอ 바랍니다. ให้เราเข้าใจเหตุการณ์ของหอบาเบล 바벨탑 사건은요 เนื้อหาข้อที่ 1 เหตุการณ์ของหอบาเบล 이 과거로부터 온 사건입니다. ข้อที่ 1 เหตุการณ์ที่ผ่านมาจากอดีต 창세기 11장에 나타난 바벨탑 사건의 시작은요 จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์หอบาเบลที่ปรากฏในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 창세기 3장에서 온 겁니다. 11 มาจากปฐมกาลบทที่ 사단의 출현으로 3 เกิดการปรากฏตัวของมารซาตาน 원죄로 인하여 하나님을 떠난 겁니다. และเนื่องจากทำบาปที่เรียกว่าบาปดั้งเดิมทำให้ถูกแยกขาดจากพระเจ้า 그래서 창세기 3장 사건은 어떤 사건이냐? ฉะนั้นเหตุการณ์ของปฐมกาลบทที่ 3 นั้นเป็นเหตุการณ์แบบไหน 원죄 사건이요, 근본 사건이요, เป็นเหตุการณ์ของบาปดั้งเดิม เป็นเหตุการณ์รากเหง้า 타락 사건인 เป็นเหตุ 겁니다. การณ์เสื่อม 그래서 여러분들이요 창세기 3장 사건을 알지 못하면 ฉะนั้นถ้าเราไม่รู้จักปฐมกาลบทที่ 이 땅의 문제의 근본을 모르는 거요, 시작을 모르는 3 เราก็จะ 겁니다. ไม่รู้จักรากเหง้าหรือจุดเริ่มต้นของโลกนี้ 타락의 문제를 모르는 겁니다. ก็คือการไม่รู้จักการเสื่อม 그럼 창세기 6장의 แล้วต่อมาปฐมกาลบทที่ 사건은 뭐냐? 6 เหตุการณ์ของปฐมกาลบทที่ 6 คืออะไร 네피림입니다. คือเหตุการณ์ของเนฟิลิม 우상이 가문과 가정을 타고 내려온 문제입니다. เป็นปัญหาที่เกิดจากสายตระกูลและครอบครัวที่นมัสการรูปเคารพ 창세기 3장의 개인의 문제가 ปัญหาปฐมกาลบทที่ 3 คือปัญหาส่วนตัว 창세기 6장의 가정의 문제, 가문의 문제가 된 겁니다. แต่ปัญหาปฐมกาลบทที่ 6 นั้นกลายเป็นปัญหาของสายตระกูลและครอบครัว 그 가문의 문제, 가정의 문제가 무슨 문제가 됐느냐? ปัญหาของครอบครัวและสายตระกูลนั้นนำไปสู่ปัญหาอะไร 자녀의 문제가 된 겁니다. นำไปสู่ปัญหาของลูก 여러분들 이 땅에요. ๆ ในโลกนี้ทุกคน 어린 자녀들, ลูกๆ เด็ก 청소년 문제는 따로 있는 게 아닙니다. ๆ ปัญหาวัยรุ่นจริงๆ ไม่ได้อยู่แยกออกไป 어른의 문제, 가정의 문제가 청소년들의 문제가 된 겁니다. ปัญหาของวัยรุ่นนั่นก็คือปัญหาของผู้ใหญ่ คือปัญหาของครอบครัวและสายตระกูล 그래서 창세기 11장의 문제는 뭐냐? 사건은 뭐냐? ฉะนั้นเหตุการณ์ในปฐมกาลบทที่ 11 ปัญหาในปฐมกาลบทที่ 11 คือปัญหาอะไร 창세기 3장의 개인으로 시작된 문제가 ปัญหาปฐมกาลบทที่ 3 ที่เริ่มต้นมาจากตัวเอง 창세기 6장에 나와 너 นำไปสู่ปัญหาของเธอกับฉัน 가정의 문제가 돼서 กลายเป็นปัญหาครอบครัว 우리의 문제, 우리들의 문제, แล้วปฐมกาลบทที่ 11 คือปัญหาของพวกเราทั้งหลาย 사회와 세상의 문제가 된 นี่ก็ 겁니다. คือปัญหาของสังคมและปัญหาของโลกนั่นเอง 근데 중요한 거는 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคืออะไร 이 사단이라는 존재는요, ตัวตนที่เรียกว่าซาตาน 자기가 잘못한 걸 알면서도 ถึงมันจะรู้ว่ามันทำผิด 끝까지 갈 때까지 가는 것이 사단의 มัน 특징입니다. ก็จะไปให้ถึงที่สุด นั่นคือซาตาน 그래서 사단에 잡혔다는 얘기는 뭐냐? อะไรคือการที่บอกว่าซาตานนั้นควบคุม 사단에 잡힌 자의 특징은 ลักษณะของคนที่ถูกซาตานควบคุม 내가 이게 분명히 잘못된 사실을 알면서도 เขาจะรู้ว่าเนี่ยมันไม่ถูกต้องมันผิด 끝까지 갈 때까지 가는 겁니다. ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าผิด แต่ก็จะไปจนถึงที่สุด 몰라서 그러는 것이 아니라 ไม่ใช่ว่าไม่รู้ 아는데도 ถึงแม้ว่าจะรู้ 사단이 그렇기 때문에 사단을 쫓아 끝까지 가는 겁니다. เพราะซาตานเป็นแบบนี้ก็เลยตามซาตานไปจนถึงที่สุดและทำจนถึงที่สุดเหมือนกัน 이 과거로부터 온 이 사건이 어떤 사건이냐? เหตุการณ์ที่ผ่านมาจากอดีตหรือมาจากอดีตนั้นเป็นเหตุการณ์แบบไหน 창세기 3장은요. 창세기 2장 17절에 ก็ปฐมกาลบทที่ 3 ในปฐมกาลบทที่ 2 ข้อที่ 17 에덴 동산의 그 수많은 나무 열매들 중에 ในสวนเอเดนต้นไม้มากมายที่อยู่ในสวน 하나만 따먹지 말라는 겁니다. พระเจ้าบอกว่าให้กินได้หมดเลย แต่เพียงแค่ต้นเดียวอย่ากิน 근데 그걸 따먹은 것이 문제인 겁니다. การกินคือปัญหา 창세기 6장의 문제는 뭐냐? แล้วต่อมาปัญหาในปฐมกาลบทที่ 6 คือปัญหาอะไร 창세기 6장 2절에
ก็คือปฐมกาลบทที่ 6 ข้อที่ 하나님이 원하시는 삶을 살아야 되는데 자기들이 원하는 삶을 산 것이 문제인 겁니다. 2 ปัญหาก็คือว่าเขาจะต้องใช้ชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้าตามสิ่งที่พระเจ้าต้องการแต่เขากลับใช้ชีวิตตามใจของตัวเองนั่นคือปัญหา 창세기 11장의 문제는 뭐냐? แล้วต่อมาปัญหาของปฐมกาลบทที่ 11 คืออะไร 창세기 11장 4절에 ก็คือบทที่ 11 ข้อที่ 우리의 이름을 내재는 겁니다. 4 เพื่อทำให้ชื่อเสียงของเรานั้นเลื่องลือไป 다 하나님을 떠난 겁니다. ถูกแยกขาดจากพระเจ้าหมดเลย 그래서 여러분들이요, 이 과거로부터 생겨진 창세기 3장, 6장, 11장의 말씀을 보면서 여러분들이 깨달아야 될 것이 뭐냐? ฉะนั้นอะไรคือสิ่งที่เราต้องตระหนักผ่านทางปฐมกาลบทที่ 3 6 แล้วก็ 특히 우리 랩넌트들이요, 11 โดยเฉพาะแรมแนน 아주 작은 거에 충실하고 성실해야 됩니다. เราจะต้องซื่อสัตย์ในสิ่งที่เล็กน้อยนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องรู้ 우리가 작은 것을 중요하게 여겨야지 그 성공하는 겁니다. เราจะต้องรู้ว่าสิ่งเล็กน้อยนั้นสำคัญเนี่ยแหละคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ 성경에 포도원 얘기가 나오는데요. จริงๆในพระคัมภีร์มีเรื่องราวของสวนองุ่น 이 포도원이 สวนอ 어떻게 งุ่น 망가지느냐? สวนองุ่นนี้เหมือนกับว่าถูกทำลายเพราะอะไร 그 포도원의 작은 구멍으로 여우 한 마리가 들어와서 그 포도원을 망치는 겁니다. สวนองุ่นที่ใหญ่นั้นถูกทำลายลงเพราะรูเล็กๆ ที่สุนัขจิ้งจอกสามารถเข้ามาได้ 사단의 전략이 뭐냐? กลยุทธ์ของมารซาตานคืออะไร 아주 적은 거를 중요하게 여기지 않게끔 하는 것이 사단의 전략입니다. กลยุทธ์ของมารซาตานก็คือทำให้เราไม่เห็นค่าในสิ่งเล็กน้อยนั้นนั่นคือกลยุทธ์ของ 여러분들 ซาตาน 적은 일을 잘하는 사람이 큰 일을 할 수 있습니다. คนที่เก่งในงานเล็กน้อยเขาจะทำงานใหญ่ได้ 특히 우리 젊은 랩런트들은요, 어른들이 적은 걸 시키면 그 적은 거를 충실하게 잘 할 때 큰 일도 할 수 있는 겁니다. โดยเฉพาะเหล่าแรมแนนถ้าผู้ใหญ่นั้นสั่งในสิ่งเล็กน้อยเราต้องทำในสิ่งเล็กน้อยให้เป็นก่อนแล้วหลังจากนั้นเราถึงจะสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ 이 과거로부터 온 바벨탑 사건은요, 오늘도 일어나는 사건입니다. เหตุการณ์ของหอบาเบลนั้นเริ่มมาจากอดีต และปัจจุบันนี้ก็ยังคงเกิดขึ้นในเนื้อหาข้อที่ 2 คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ 오늘 벌어지는 사건 중에 가장 큰 사건이 뭐냐? เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่เลยคือเหตุการณ์อะไร 불신앙입니다. คือเหตุการณ์ของการไม่เชื่อ 여러분들이 오늘을 살아가면서 가장 주의해야 되고 ในวัน 중요하게 นี้ 생각해야 되는 것이 뭐냐? สิ่งที่เราจะต้องระวังสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญคือเรื่องไหน 내가 불신앙하느냐, 불신앙하지 않느냐 이겁니다. คือส่วนตัวของเรานั้นเชื่อหรือเราไม่เชื่อ 하나님께서요, 창세기 6장에 그 홍수로 이 땅을 심판하신 이후에 หลังจากที่พระเจ้าพิพากษาโลกด้วยน้ำแล้วหลังจากเหตุการณ์ของปฐมกาลบทที่ 창세기 9장 11절에 보면 6 ในปฐมกาลบทที่ 더 이상 홍수 심판을 하지 않으시겠다 9 그랬습니다. ข้อที่ 11 พระเจ้าบอกแล้วว่าพระเจ้าจะไม่พิพากษาโลกด้วยน้ำอีก 창세기 9장 13절에 보면 และถ้าเราดูในข้อที่ 그 증거로 무지개 언약을 주셨습니다. 13 โดยหลักฐานพยานนั้นพระเจ้าได้ประทานสายลุ้งแห่งพันธสัญญาให้ 근데요, แต่ว่า 창세기 11장 4절에 보면 ถ้าเราดูในปฐมกาลบทที่ 11 ข้อที่ 이 사실을, 이 말씀을 불신앙하고 4 นี่คือพระชนะที่พูดถึงความไม่เชื่อ 이 세상 사람들이 ผู้คนในโลก 성과 탑을 쌓는 겁니다. เขาสร้างเมืองแล้วก็สร้างหอให้ยอดเทียมฟ้า 하나님을 피해서 성과 탑을 높이 쌓는 겁니다. ก็คือทำให้สูงขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงเหตุการณ์เหล่านี้ 자기의 이름을 내자, 자기들의 이름을 내자고. แล้วเขาบอกว่าให้ทำเพื่อให้ชื่อเสียงของเขานั้นกระจัดกระจายไป 하나님은 더 이상 홍수를 통해서 심판하지 않겠다 그랬는데 그 심판받지 않으려고 ก็จริงๆ พระเจ้าก็บอกแล้วว่าพระเจ้าจะไม่พิพากษาโลกด้วยน้ำอีก แต่พวกเขาก็พยายามหลีกหนีถึงสิ่งนี้อีก 이 땅을 살아가는 우리에게요 가장 중요한 사건이 뭐냐? ฉะนั้นเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับพวกเราในการใช้ชีวิตในโลก 눈에 보이는 사건이 아니라 눈에 안 보이는 불신앙 사건입니다. ไม่ใช่เหตุการณ์ที่ตาเรามองเห็น แต่เป็นเหตุการณ์ที่ตาเรามองไม่เห็นนั่นคือเหตุการณ์ของความไม่เชื่อของเรา 우리에게 어떠한 사건 문제가 오더라도 ไม่ว่าเราจะพบเจอกับเหตุการณ์หรือปัญหาแบบไหนก็ตาม 그 눈에 보이는 사건 문제가 더 중요한 것이 아니라 สิ่งที่ตามองเห็นนั้นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ 그 사건 앞에 하나님의 말씀을 불신앙하는 것이 진짜 큰 사건인 겁니다. แต่เหตุการณ์ที่ใหญ่กว่านั้นคือต่อหน้าปัญหาเหล่านั้นเราไม่เชื่อในพระชนะของพระเจ้า 그래서 우리가 조심해야 될 것이 불신앙이라면요. ฉะนั้นอันนี้ก็คือหนึ่งในสิ่งที่เราจะต้องระวัง 또 하나는 뭐냐? 교만입니다. ความไม่เชื่อและอีกหนึ่งอย่างคืออะไรก็คือการหยิ่งยโสนั่นเอง 이 바벨탑을 쌓은 사람들이 뭐냐? 재단을 쌓은 겁니다. คนที่เขาสร้างหอบาเบลเขาสร้างอะไรเขาพยายามสร้างเหมือนแท่นบูชา
누구 이름으로 쌓느냐? 자기 이름입니다. เขาสร้างในชื่อของใครชื่อของตัวเอง 스스로 구원을 받을 수 있다라고 하는 겁니다. เขาคิดว่าเขาสามารถรอดได้ด้วยตัวเอง 우리 인간은요 스스로 절대 구원받을 수 있는 능력이 없습니다. จริงๆสำหรับเรามนุษย์ไม่สามารถที่จะรอดได้ด้วยตัวเอง 노력으로 되는 것이 아닙니다. สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากความพยายาม 근데 자기 이름으로 노력으로 하려고 하는 이것이 종교입니다. แต่สำหรับพวกเขาเนี่ยพยายามที่จะสร้างชื่อเสียงของตัวเองพยายามมากๆนี่คืออะไรนี่คือศาสนา 이것이 눈에 안 보이게 교만인 อันนี้ 겁니다. ก็คือความหยิ่งยโสที่ตามองไม่เห็น 우리는요 พวกเรา 재단이 아니라 바벨탑입니다. 바벨탑. อ๋อตรงนี้เปลี่ยนไม่ใช่แท่นบูชานะคะแต่เป็นหอบาเบล 바벨탑을 쌓는 자들이 자기 이름으로 คนที่สร้างหอบาเบลเขาสร้างเพื่อชื่อเสียงของเขาเอง 스스로 구원받으려고 노력하는 것이 이게 종교라는 겁니다. เขาพยายามที่จะรอดด้วยตัวของเขาเองนี่คือศาสนา 근데 우리는 바벨탑이 아닌 재단 곧 예배 แต่สำหรับพวกเราไม่ใช่หอบาเบลแต่เป็นการสร้างแท่นบูชา 교회는 우리 이름이 아닌 여호와의 이름입니다. ที่หมายถึงเครือจักรซึ่งอันนี้หมายถึงอะไร หมายถึงว่าเราไม่ได้สร้างชื่อเสียงของเราแต่เป็นการถวายชื่อเสียงของพระยาเวห์ 여호와의 이름 곧 พระนามของพระยาเวห์ 노력이 아닌 그리스도의 은혜입니다. ไม่ใช่ความพยายามแต่เป็นพระคุณของพระคริสต์ 이게 복음입니다. นี่คือข่าวประเสริฐ 그래서 우리가 복음 안에 있을 때만 교만하지 않습니다. ตอนที่เราอยู่ในข่าวประเสริฐเท่านั้นที่จะทำให้เราไม่หยิ่งยโส 근데 우리가 복음을 놓치는 순간 แต่ณวินาทีที่เราสูญเสียข่าวประเสริฐไป 우리는요 스스로 노력해야 되기 때문에 เราก็ต้องพยายามด้วยตัวเอง 그것이 하나님 보시기엔 교만인 겁니다. การที่เราพยายามด้วยตัวเองสายพระเนตรของพระเจ้าแล้วพระเจ้ามองเห็นว่านั่นแหละคือการหยิ่งยโส 그 다음에 하나가 뭐냐 동기입니다. แล้วอีกหนึ่งอย่างคืออะไรก็คือแรงจูงใจ 동기. แรงจูงใจ 동기가 뭐냐? แรงจูงใจคืออะไร 그리스도만이 우리의 삶의 이유요 목표입니다. จริงๆมีเพียงแค่พระเยซูคริสต์เท่านั้นที่เป็นเหตุผลในชีวิตของเราและเป็นเป้าหมายของชีวิตของเรา 그리스도 바깥에서는 모든 것이 다 잘못된 동기입니다. นอกเหนือจากพระเยซูคริสต์ทั้งหมดคือแรงจูงใจที่ไม่ถูกต้องหมดเลย 우리가 그리스도 때문에 เพราะพระคริสต์ 그리스도로 인하여 โดยพระคริสต์ 내가 심한 병에 걸려서 죽을 병에 걸렸다가 예수를 믿어가지고 เราเป็นโรคมะเร็งเกือบตายแล้วแต่ได้พบกับพระเยซูคริสต์ 하나님의 자녀가 됐다? เราได้กลายเป็นลูกของพระเจ้า 그건 죽을 병에 걸려서 만났을 뿐이지 하나님 자녀된 동기는 오직 그리스도여야 됩니다. อันนั้นเป็นเพียงแค่ผ่านทางเรื่องนี้ทำให้เราพบพระเจ้าเท่านั้นแต่แรงจูงใจที่ถูกต้องก็คือผ่านทางพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์เราได้พบพระเจ้า 내가 엄청난 사건을 만났다가 그리스도를 통해서 하나님을 만났다? ผ่านทางเรื่องมีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นกับเรา แล้วผ่านทางเรื่องนี้แหละทำให้เราได้พบกับพระเจ้า 그 엄청난 사건이 여러분들의 믿음의 동기가 되면 안 됩니다. เราจะให้เรื่องใหญ่นั้นมาเป็นเหมือนแรงจูงใจในความเชื่อที่เราไปเชื่อพระเจ้าไม่ได้ 그 엄청난 사건을 하나님께서 허락하신 이유가 뭐냐? เหตุผลที่พระเจ้าให้เรื่องใหญ่นั้นเกิดขึ้นกับเราเพื่ออะไร 그리스도를 알게 하기 ก็เพื่อ 위함입니다. ทำให้เรารู้จักพระคริสต์ต่างหาก 그래서 그리스도를 만난 그리스도 안에 있는 것만이 올바른 동기입니다. แรงจูงใจที่ถูกต้องมีเพียงแค่แรงจูงใจที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เท่านั้น 그리고요 우리는요 이 숨겨진 동기를 잘 봐야 됩니다. แล้วต่อมาขอให้เราที่จะมองเห็นถึงแรงจูงใจที่ถูกซ่อนเอาไว้ 우리는 복음을 위해서 하나님을 위해서 그리스도를 위해서 한다고 하는데 เราบอกว่าเราทำเพื่อพระเจ้าทำเพื่อข่าวประเสริฐทำเพื่อพระเยซูคริสต์ 진짜 그리스도가 우리의 주인 된 삶이 되는 것만이 우리의 숨겨진 동기를 없애는 겁니다. วิธีการที่จะทำให้แรงจูงใจในเราหายไปมีเพียงแค่วิธีเดียวคือการให้พระเยซูคริสต์เป็นเจ้าแห่งชีวิตของเรา 그리스도를 위한다고 하면서 복음을 위한다고 하면서 그 그리스도와 복음보다 내가 앞서가면 그거는 숨겨진 잘못된 동기입니다. ถ้าสมมุติเราบอกว่าเราทำเพื่อพระเจ้าทำเพื่อพระเยซูคริสต์ทำเพื่อข่าวประเสริฐแต่ว่าเรายังคงมีตัวเราเป็นเจ้าของชีวิตอยู่นั่นคือการมีแรงจูงใจที่ไม่ถูกต้อง 그래서 우리의 모든 동기가요 그리스도보다 앞으로 나가면 ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นแรงจูงใจไหนก็ตามถ้าให้พระเยซูคริสต์ 그 증거가 뭐냐 반드시 무너지게 돼 있습니다. ถ้าเราให้แรงจูงใจต่างๆเหล่านี้อยู่นำหน้าพระเยซูคริสต์ผลสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นคือล้มลงแน่นอน 그럼 나만 무너지는 것이 아니라 แล้วไม่ใช่แค่เราเท่านั้นที่ล้มลง 무너지면서 다른 사람까지 무너뜨립니다. แต่เราจะไปทำให้คนอื่นล้มลงไปด้วยกันกับเรา 그래서 여러분들이요 오늘을 살면서 여러분들이 보셔야 될 게 뭐냐 역사를 봐야 됩니다. ฉะนั้นผ่านทางวันนี้เราต้องมองเห็นอะไรต้องมองเห็นประวัติศาสตร์ 불신앙과 교만과 동기는요 ความไม่เชื่อความหยิ่งยโสแรงจูงใจ
어느 날 찾아오지만 그 시작은 과거로부터 온 겁니다. วันหนึ่งจะมาถึงเราแน่นอน แต่ว่ามันมาจากไหนมาจากอดีตแล้ว 그래서 여러분들이요 항상 창세기 3장, 6장, 11장은요 ฉะนั้นสำหรับเราต้องดูในปฐมกาลบทที่3 61เสมอ 돌이켜 봐야 됩니다. 과거를 돌아봐야 เราจะต้อง 됩니다. หันกลับไปมองที่อดีตเสมอ 이 세상에서도 오늘을 살면서 성공한 사람들의 특징이 뭐냐? ลักษณะพิเศษของคนที่ประสบความสำเร็จในโลก 작은 거에 충실했고 เขาเป็นยังไง เขาซื่อสัตย์ในสิ่งที่เล็กน้อย 과거의 역사를 통해서 배우는 겁니다. เขาเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้ผ่านทางประวัติศาสตร์ 저와 여러분들은요 นั้นพวกเราเอง 과거에 일어났던 이 창세기 3장, 6장, 11장이 오늘 불신앙으로 교만으로 동기로 나타난다는 사실을 여러분들이 이해를 하셔야 ขอให้เรา 됩니다. เข้าใจว่าปฐมกาลบทที่3 61นั้น ที่เกิดในอดีตนั้นเผยมาในปัจจุบันนี้กลายเป็นความไม่เชื่อการหยิ่งและโสแล้วก็แรงจูงใจ 그러면서요 이 바벨탑 사건은 뭐냐? แล้วต่อมาเนื้อหาข้อที่3เหตุการณ์หอบาเบลคือเหตุการณ์อะไร 창세기에 나타난 마지막 기회인 사건입니다. คือเหตุการณ์ที่เป็นโอกาสสุดท้ายในปฐมกาล 창세기 3장의 문제 가운데 빠졌을 때 그 답은 창세기 3장 15절 ตอนที่เราตกไปในปฐมกาลบทที่3คำตอบนั่นคืออะไรปฐมกาลบทที่3ข้อที่15 오실 그리스도의 그림자 여인의 후손입니다. เงาของพระเยซูคริสต์ผู้ที่จะเสด็จมาพงศ์พันธุ์ของหญิง 창세기 6장의 문제에 빠졌을 때 แล้วตอนที่ตกไปในปฐมกาลบทที่6 그 창세기 6장의 그 문제의 답은 คำตอบของปฐมกาลบทที่6 창세기 6장 14절 방주를 만드는 겁니다. คือปฐมกาลบทที่6ข้อที่14การสร้างเรือโนอาห์ 근데 창세기 11장에 แต่ 사람들이 바벨탑 사건에 빠졌을 때 ตอนที่ผู้คนนั้นตกไปในปฐมกาลบทที่그 답은 11คำตอบนั้น 창세기 12장 1절에서부터 3절입니다. อยู่ที่ปฐมกาลบทที่12ข้อที่1ถึง 그게 뭐냐? 3นั่นคืออะไร 본토 친척 아비 집을 떠나는 겁니다. นั่นก็คือการออกจากญาติพี่น้องและก็บ้านบิดาของตน 하나님이 아브라함을 불러서 본토 친척 아비 집을 떠나라 이 얘기가 뭐냐? การที่พระเจ้าเรียกอับราฮัมบอกให้เขานั้นออกมาจากญาติจากพี่น้องและบิดานั่นคืออะไร 창세기 3장 개인의 문제에서 นั่นก็คือการออกมาจากปัญหาส่วนตัวในปฐมกาลบทที่3 창세기 6장 가정의 문제에서 จากปัญหาของครอบครัวในปฐมกาลบทที่6 창세기 11장 이 사회와 이 세상의 문제에서 떠나려는 겁니다. แล้วก็ปัญหาในปฐมกาลบทที่11ปัญหาของสังคมปัญหาของโลกพระเจ้าให้ออกมาจากปัญหาเหล่านี้ 그렇지 않으면 เพราะถ้าไม่ออกมา 창세기 1장 2절에 흑암 혼돈 공허 속으로 다시 돌아간다는 겁니다. ก็จะกลับเข้าไปที่เดิมในปฐมกาลบทที่1ข้อที่2กลับสู่ความมืดความสับสนแล้วก็ความว่างเปล่า 그래서 우리는요 เพราะแบบนี้พวกเรา 선택해야 됩니다. ถึงต้องเลือก 이 땅을 사는 사람들의 모습을 보면은요 ให้เรามองเห็นสภาพของคนที่ใช้ชีวิตในโลก 살아있다는 것이 곧 선택입니다. การที่พวกเขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้ เพราะว่าเขามีการเลือก 이거를 영어 스페링으로 하면은요 ถ้าเราสะกดเป็นภาษาอังกฤษ 아담의 후손은 A คืออาดัมลูกหลานของอาดัม 태어나면 เมื่อเกิดมา 반드시 죽게 돼 있습니다. เขาจะต้องตาย 아담의 후손이 A라면 B, 태어나면 ก็ A คืออาดัมแล้วก็ B ก็คือการเกิด 반드시 죽게 돼 있습니다. เกิดมายังไงก็ต้องตาย D 뿐만 아니라 이 세상도 종말이 옵니다. แต่ไม่ใช่แค่เท่านั้นโลกนี้ก็จะถึงวันสิ้นโลกเหมือนกัน 이 지구도 종말이 온다는 겁니다. E นั่นก็คือวันสิ้นโลกจะถึงแน่นอนจะมาถึงแน่นอน 거기서 영원할 수 있는 방법은 뭐냐? 하나님 안에 있는 겁니다. แล้วต่อไป F ก็คือนิรันดร์นิรันดร์จะเป็นนิรันดร์ได้ยังไงก็ต่อเมื่ออยู่ในพระเจ้าเท่านั้นก็คือ G 근데 이 땅 사는 동안 แต่ตลอดระยะเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ในโลก 우리는요 늘 선택하면서 살아야 됩니다. เราต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยการเลือกเสมอ 선택을 해야 되는데 ต้องเลือก 내가 선택을 할 것이냐? เราจะเลือก 선택의 기준인 그리스도 안으로 들어갈 หรือ 것이냐? จะเข้าไปในมาตรฐานของการเลือกที่เป็นพระเยซูคริสต์ 이게요 우리에게 마지막 기회라는 นี่คือ 겁니다. โอกาสสุดท้ายของพวกเรา 그리스도가 내게 주인이 되면 ถ้าให้พระเยซูคริสต์เป็นเจ้าแห่งชีวิตของเรา
우리가 완벽한 선택 속으로 들어가는 겁니다. นั่นก็แปลว่าเราเข้าไปสู่การเลือกที่สมบูรณ์แบบที่สุด 그러나 그리스도가 우리의 주인이 되지 않으면 แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ให้พระเยซูคริสต์เป็นเจ้าแห่งชีวิตของเรา 우리는 날마다 선택하면서 살아야 되는 겁니다. ทุกๆวันเราต้องเลือกทุกวันแล้วก็จะใช้ชีวิตอยู่แบบนั้น 그래서 결론적으로 보면 แล้วต่อมาในบทสรุปเมื่อเราดูที่บทสรุป 이 바벨탑 사건 속에서 ในเหตุการณ์ของหอบาเบล 우리가 발견해야 되는 것이 뭐냐? สิ่งที่เราจะต้องค้นพบคืออะไร 우리가 어떤 우리냐 이겁니다. พวกเราในที่นี่คือพวกเราแบบไหน 우리는요, 우리가 뭐에 많이 의지를 하느냐? 지식에 많이 의지를 합니다. ตอนเนี้ยเราพึ่งพาอะไรมากที่สุดในชีวิตของเรา เราพึ่งพาความรู้ของเรามากที่สุด 근데 우리가 알고 있는 지식은요, แต่ความรู้ที่เรามี 사실은 편협된 것, 곧 한 부분만 많이 아는 겁니다. ในความรู้ที่เรามีนั้นก็คือความรู้ที่รู้แค่ส่วนใดส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง 저는 어렸을 때 박사 그러면 모든 걸 다 아는 사람인 줄 ต 알았어요. อนที่อาจารย์เป็นเด็กอาจารย์คิดว่าคนที่เป็นด็อกเตอร์เนี่ยคือคนที่รู้ทุกอย่างเลย 근데요, 세상의 박사는 แต่สำหรับด็อกเตอร์ของโลก 한 가지를 전문적으로 많이 하는 게 박사입니다. เขาเป็นคนที่มีความรู้มากและเชี่ยวชาญในหนึ่งสาขาวิชา 또 박사 여러 가지 박사가 여러 분야의 박사가 되었어도 ก็ถึงแม้ว่าจะมีเหมือนด็อกเตอร์ในหลาย ๆ สาขาวิชา 그 지식은요, แต่ความรู้ที่พวกเขามีนั้น 세상적인 수준에 불과한 ก็เป็นเพียงแค่ความรู้ระดับของโลก 다 아는 지식이 아닙니다. ไม่ใช่ความรู้ที่รู้ทุกอย่างหรือรู้ทั้งหมด 근데 우리가 마치 지식을 알면 모든 걸 다 가진 것처럼 ฉะนั้นถ้าเรามีความรู้เราก็คิดว่าอ๋อเรามีทุกอย่าง 중요하지만 มันเป็นสิ่งที่สำคัญ 전부는 아니라는 แต่ 겁니다. มันไม่ใช่ทั้งหมด 그래서 우리는요, 지식이라는 안에 착각하고 있어요. งั้นตอนนี้ 지식을. เรากำลังเข้าใจผิดเรื่องราวของความรู้ที่เรามี 그리고요, 우리는 우리의 지식이 착각 속에 빠져 있다면 ถ้าเกิดว่าเรานั้นเข้าใจผิดเลยเรื่องของความรู้ 우리는 공간 속에요, 갇혀 있습니다. ตอนนี้พวกเราทุกคนติดอยู่ในเวลาและสถานที่ 어떤 공간이냐? เป็นสถานที่แบบไหน 예를 들면 ยกตัวอย่าง 우물안 개구리입니다. ก็คือกบในกะลา 개구리가 우물 안에서 얼마나 열심히 다닙니까? สำหรับกบอยู่ในกะลานั้นมันพยายามแค่ไหน 가만히 있는 것보단 계속 주변을 돌아다니지 않습니까? ก็มากกว่าการที่มันจะอยู่เฉยๆมันทั้งกระโดดแล้วก็ไปมา 근데 돌아다녀봐야 우물 안입니다. พอมันกระโดดไปกระโดดมาก็คืออยู่ในกะลาเท่านั้น 마찬가지죠. เช่นเดียวกัน 저와 여러분들이 이 세상 살면서 พวกเราใช้ชีวิตในโลก 온 세계를 다 여행한 사람도 잠깐뿐이지. คนที่ได้เที่ยวไปรอบโลกก็เป็นการเที่ยวแค่ชั่วคราวแบบแค่แป๊บเดียว 결국은 집과 현장을 왔다 갔다 하는 수준밖에 안 คน 됩니다. ส่วนใหญ่ก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านกับที่ทำงานแค่นั้น 그래서 우리는요, 우물 안에 개구리가 갇혀 있는 것처럼 ก็เหมือนกับเราที่เป็นเหมือนกบในกะลา 우리는 어떤 우리냐? พวกเราเป็นพวกเราแบบไหนอีก 이 공간에 갇혀 사는 사람이 เป็น 우리입니다. พวกเราที่ติดอยู่ในเวลาและสถานที่นั่นเอง 그럼 공간만 그렇습니까? 시간도 그렇습니다. จริงๆไม่ใช่แค่เวลาและสถานที่เท่านั้น แต่ว่าในเรื่องของเวลาเราก็ถูกจำกัดด้วย 이 시간에는요, 우리가 묶여 삽니다. เรานั้นถูกจำกัดไว้ด้วยเวลา 벌레 중에 여름만 사는 여름벌레가 있습니다. คือมันจะมีแมลงหนึ่งที่เป็นแมลงที่มีชีวิตอยู่ในฤดูร้อนแค่ฤดูเดียว 여름 한철만 삽니다. ใช้ชีวิตอยู่เพียงแค่ฤดูเดียวเท่านั้น 그럼 여름 한철만 사는 벌레다 보니까 แล้วเมื่อเราเห็นแมลงตัวนี้ 한 번도 눈을 본 적이 없습니다. เราก็รู้ได้เลยว่ามันไม่เคยเห็นหิมะเลยสักครั้งในชีวิต 그 벌레를 우리 7, 80년 사는 우리가 봤을 때 เวลาที่เราเห็นแมลงตัวนี้เราเทียบกับชีวิตเราที่ใช้ชีวิตมาแบบ70 ปี 정말 불쌍한 거지요. เราก็จะรู้สึกสงสารมัน 근데 영원이라는 시간표 속에 있는 하나님이 แล้วพระเจ้าผู้อยู่ในเวลาที่เรียกว่านิรันดร์การ 7, 80년 사는 우리를 보시면 어떻겠습니까? เวลาที่พระองค์ทรงเห็นเราที่ใช้ชีวิตอยู่80 แบบนี้พระองค์จะรู้สึกยังไง 그러니까 이 땅을 살아가는 우리 보통의 사람들이 그 우리가 어떤 우리냐 이겁니다. งั้นผู้คนทั่วไปมนุษย์ทั่วไปเนี่ยหรือผู้คนที่เราเรียกว่าพวกเราเนี่ยเป็นพวกเราแบบไหน 겨우 일부만 알고 있는 지식에 빠져서 착각 속에 살고 있고 ก็ใช้ชีวิตอยู่ในความเข้าใจผิดเกี่ยวกับความรู้ที่มีเพียงแค่น้อยนิด 공간에 갇혀 있고 แล้วก็ติดอยู่ในสถานที่หนึ่ง 시간에 묶여 있고 ถูกจำกัดไว้ด้วยเวลา 이런 우리가 พวกเราแบบนี้ 이 세상에 사는 거고
ใช้ชีวิตอยู่ในโลก 이런 인간이 바벨탑을 쌓는 겁니다. แล้วมนุษย์แบบเนี้ยแหละเป็นมนุษย์ที่ไปสร้างหอบาเบล 그러니까 창세기 11장 7절에 เพราะแบบนี้ในปฐมกาลบทที่11ข้อที่ 성삼위일체 하나님께서 7พระเจ้าตรีเอกานุภาพแต่องค์เดียว 자 우리가 พระองค์ได้ตรัสแบบนี้ว่ามาเถิด 이런 수준에 사는 세상의 사람들 우리를 보고 성삼위일체 하나님께서 พระองค์ได้เห็นเราที่เป็นมนุษย์ที่ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ 우리가 이제 내려가서 พระองค์ทรงเสด็จลงมาหาเรามาเถิดให้เราลงไป 그들을 살리시자는 겁니다. เพื่อกอบกู้เรา 그래서 그분들이 보내신 분이 바로 แล้วผู้ที่พระองค์ทรง 그리스도입니다. ส่งลงมาก็คือใครก็คือพระเยซูคริสต์ 그래서 그리스도가 오셔서 이 근본 문제를 พระเยซูคริสต์เสด็จ 해결하신 มา 겁니다. เพื่อแก้ไขปัญหารากเหง้านี้ 누가 이 근본 문제를 해결할 수 ใคร 있습니까? สามารถแก้ไขปัญหารากเหง้านี้ได้บ้าง 겨우 이 정도의 수준에 살고 있는 자들이 어떻게 이 근본 문제를 해결할 수 있습니까? คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในระดับแค่ระดับนี้จะสามารถกอบกู้หรือแก้ไขปัญหารากเหง้าได้ยังไง 누가 이 땅의 참 왕이냐 이겁니다. ในโลกนี้ใครคือกษัตริย์แท้ 누가 이 땅의 참 ใคร 제사장입니까? คือปุโรหิตแท้ 누가 이 땅의 참 선지자입니까? ใครคือผู้เผยพระชนะแท้ 소크라테스가 공자가 석가가 โสกราติสหรือแม้ 참 แต่ 왕이 될 수 있습니까? พระพุทธเจ้าหรือแม้แต่ขงจื้อพวกเขาเป็นกษัตริย์แท้ได้ไหม 소크라테스 공자 석가도 훌륭한 사람이지만 다 이 속에 있었던 사람입니다. โสกราติสหรือแม้แต่พระพุทธเจ้า หรือแม้แต่ขงจื้อพวกเขาเป็นเพียงแค่บุคคลที่ยิ่งใหญ่ แต่พวกเขาก็คือคนที่อยู่ในที่นี่เหมือนกันอยู่ในพวกเรานี่เหมือนกัน 그래서 그리스도 아니면 안 되는 겁니다. เพราะแบบนี้ถ้าไม่ใช่พระเยซูคริสต์เป็นไปไม่ได้จริง 그래서요 여러분들이요 우리가 4주간을 어떤 사건을 지켜봤느냐? ๆฉะนั้นตลอดทั้ง4สัปดาห์ที่ผ่านมาเรานั้นได้พูดถึงอะไรไปบ้าง 창조 사건입니다. เราได้พูดถึงเหตุการณ์ของการทรงสร้าง 우리가요 타락 사건을 확인했습니다. แล้วเราก็ได้ยืนยันเกี่ยวกับเหตุการณ์ของการเสื่อมไปแล้ว 그리고 지난주 방주 사건. แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็ยืนยันเหตุการณ์ของเรือโนอาห์ไปแล้ว 그리고 이번 주 แล้วสัปดาห์นี้ 바벨탑 사건입니다. เราก็ได้พูดถึงเหตุการณ์ของหอบาเบล 여러분들은 이 시대의 영적 의사입니다. ฉะนั้นพวกเราคือใครคือหมอของยุคนี้ 그럼 여러분들은 어떻게 진단을 해야 되느냐? หมอฝ่ายวิญญาณของยุคนี้ฉะนั้นเราต้องตรวจสอบยังไง 여러분들은 이 세상을 창조하실 이 세상을 진단할 때 창조로 진단하시면 됩니다. ตอนที่เราตรวจสอบโลกให้เราตรวจสอบเรื่องของการทรงสร้าง 어떻게 진단하시느냐? จะตรวจยังไง 하나님이 창조주인 사실과 이 땅에 하나님이 이 땅을 창조하신 사실을 믿느냐 안 믿느냐. ก็แค่ตรวจว่าผู้คนที่อยู่ในโลกนั้นเชื่อว่าพระเจ้าสร้างโลกหรือไม่เชื่อ 안 믿는다? ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อ 믿는다. 진단을 정확하게 해줘야 됩니다. ก็คือต้องตรวจสอบหรือว่าวิจัยให้เหมือนชัดเจนว่า 창조를 안 믿는다. เชื่อหรือไม่เชื่อ ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อ 이제 치료를 받아야 됩니다. ถ้าไม่เชื่อก็ต้องรับการเยียวยา 원인은 뭐냐? สาเหตุคืออะไร 진단해 볼 때 원인은 뭐냐? 타락한 원인은 뭐고 이 땅에 망할 수밖에 없는 원인은 뭐냐? เมื่อตรวจไปแล้วเราก็รู้แล้วสาเหตุที่ทำให้เขาพินาศไปนั่นคือสาเหตุอะไร 힘들 수밖에 없는 원인은 뭐냐? เหตุที่ทำให้เขานั้นต้องลำบากแบบไม่มีทางเลี่ยงนั่นคืออะไร 타락한 겁니다. นั่นก็คือการที่เขาเสื่อมนั่นคือเหตุ 그 원인을 알았으면 ถ้าเกิดเรารู้จักเหตุหรือสาเหตุแล้ว 답을 줘야죠. เราก็ต้องให้คำตอบเขา 답이 뭐냐? คำตอบนั่นคืออะไร 너를 위해 방주를 짓는 게 답입니다. คำตอบก็คือให้สร้างเรือเพื่อตัวเจ้านั่นคือคำตอบ 이미 타락했을 때 하나님은 동시에 답도 주셨어요. ตอนที่เสื่อมพระเจ้าเองในเวลานั้นพระเจ้าก็ให้คำตอบด้วยกันแล้ว 근데 문제 사건은 반복되는 겁니다. แต่ว่าปัญหาและเหตุการณ์ก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างซ้ำๆ 그래서 끊임없이 방주를 지을 수 있도록 ๆเพราะแบบนี้พระองค์ก็เลยให้สร้างเรือ 답을 주는 겁니다. การสร้างเรือนั้นคือการให้คำตอบ 그럼 바벨탑 사건은 뭐냐? แล้วต่อมาเหตุการณ์ของหอบาเบลล่ะ 이제 그 답을 가지고 오직 한 길을 바라보면서 갈 수 있도록 길을 열어주는 겁니다. ก็คือเป็นการเปิดทางโดยการที่ถือครองคำตอบหนึ่งเดียวนั้น แล้วก็ไปในทางเดียว 여러분들이요 이 네 가지 사건을 통해서 사람들을 진단해 줄 수 있고 답을 줄 수 있는 거예요. ผ่านทางเหตุการณ์ทั้ง4เหตุการณ์นี้เราสามารถตรวจสอบหรือว่าเหมือนตรวจคนอื่นๆได้ และสามารถให้คำตอบกับคนอื่นๆได้ 여러분들 성경은 하나님의 말씀입니다. เพราะว่าพระคัมภีร์ก็คือพระวจนะของพระเจ้า 이 말씀은 무슨 말씀이냐? พระวจนะของพระเจ้าคือพระวจนะอะไร 그리스도에 관한 คือพระวจนะ 말씀입니다. ที่เกี่ยวข้องกับพระเยซูคริสต์ 어떻게 이걸 그리스도를 우리가 이해할 수 있느냐? แล้วเราจะเข้าใจพระเยซูคริสต์นี้ได้ยังไง
성령의 역사로만 가능합니다. ผ่านทางการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะทำให้เราเข้าใจพระเยซูคริสต์ได้ 이게 기독교입니다. นี่คือการเป็นคริสเตียน 어떻게 이 성경에 기록된 로고스의 말씀이 내게 레마루 은혜가 될 수 있느냐? พระวจนะที่ถูกบันทึกไว้เป็นโลโกสสำหรับเราแล้วจะกลายเป็นเลมาที่เป็นพระคุณสำหรับเราได้ยังไง 하나님의 말씀, 하나님으로 보는 겁니다. พระวจนะของพระเจ้าฉะนั้นเราก็ต้องดูโดยพระเจ้า 그 하나님의 말씀의 내용이 뭐냐? เนื้อหาของพระวจนะของพระเจ้าคืออะไร 그리스도입니다. คือพระเยซูคริสต์ 그 그리스도를 어떻게 우리가 스스로 알 수 있느냐? แล้วเราจะรู้จักพระเยซูคริสต์ได้ยังไงด้วยตัวของเราเอง 성령의 도우심, 성령의 역사가 있어야 됩니다. ต้องรับการทรงนามและการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그때 우리가요 믿어지는 겁니다. แล้วในตอนนั้นแหละเราจะถูกทำให้เชื่อได้ 그 믿어지는 걸 두고 우리가 은혜라고 하는 겁니다. การที่เราเชื่อได้เราเรียกว่าเป็นพระคุณ 그 은혜를 받으면 เมื่อเราได้รับพระคุณ 은혜를 우리가 어떻게 받을 수 있느냐? เราจะได้รับพระคุณได้ยังไง 예배를 통해서 받는 겁니다. ผ่านทางการนมัสการ 여러분들이 예배를 드린다? เราถวายนมัสการ 그냥 하나님 말씀 앞에서 앉아 있다고 해서 예배가 아닙니다. การถวายนมัสการนั้นไม่ได้หมายความว่าแค่มานั่งอยู่ตรงนี้ 예배는요, การนมัสการที่แท้จริง 그 예배를 기대해야 됩니다. การนมัสการนั้นเราต้องคาดหวังและรอคอย 여러분들, 내가 뭔가를 하기 전에 ไม่ว่าเราจะทำอะไรก่อนที่เราจะทำ 그것을 기대할 때가 좋은 겁니다. การที่เรารอคอยสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดี 여러분들이 나중에 성공해서 왕을 만나든지 아니면 뭐 대통령을 만난다. ก็ในอนาคตเราประสบความสำเร็จ อาจจะมีโอกาสไปพบกับกษัตริย์หรือไม่ก็ประธานาธิบดี 미리 만나기로 약속할 거 아닙니까? ถ้าเราจะไปพบมันก็ต้องมีการแจ้งล่วงหน้านัดล่วงหน้าก่อน 그럼 그 만남을 기대하는 거예요. แล้วเราก็จะรอคอยในการพบนั้น 예배는요, 본 예배를 드리기 전에 그 예배를 기대하는 겁니다. งั้นก่อนที่เราจะมานมัสการหลักในวันนี้เราต้องคาดหวังและรอคอยการนมัสการก่อน 그러면서 본 예배가 시작되면요, 여러분들 기도하면서 집중하면서 예배 드리는 แล้ว 겁니다. ตอนที่เราเริ่มนมัสการแล้วเนี่ยให้เราที่จะอธิษฐานไปด้วย แล้วก็จดจ่อในการนมัสการ 사단은요, สำหรับซาตาน 교회 밖에보다도 교회 안에서 더 역사를 ซา 합니다. ตานทำงานในเครือจักรมากกว่านอกเครือจักร 왜냐? ทำไม 여러분들이 예배 드려서 힘을 얻으면 어떻게 어? 되겠습니까? ถ้าเรานมัสการแล้วได้รับกำลังจากการนมัสการเราจะทำยังไง มันจะมีอะไรเกิดขึ้น 여러분들이 예배를 통해서 힘을 얻는 그 시간이 곧 사단에게는 멸망의 시간이 가까워 오는 겁니다. ก็วันที่เราได้รับการนมัสการและสำเร็จในการนมัสการคือวันที่ความพินาศของซาตานหรือจุดจบของมารซาตานนั้นเข้ามาใกล้เรื่อย 왜냐? 여러분들이 예배에 승리했다? ๆ เพราะถ้าเกิดว่าเราสำเร็จในการนมัสการ 그것이 뭐와 연결이 되느냐? มันจะเชื่อมโยงกับอะไร 하나님이 가장 원하시는 영원 구원 전도와 연결이 되기 จะ 때문에 เชื่อมโยงกับการประกาศที่จะกอบกู้จิตวิญญาณของผู้อื่น 하나님은 예배에 승리한 자들에게 하나님의 일 전도를 맡기는 겁니다. คนที่มีชัยชนะหรือสำเร็จในการนมัสการ พระเจ้าจะฝากมอบการงานของการประกาศของพระเจ้านั้นให้กับคนคนนั้น 그러니까 사단은 예배에 집중하지 못하도록 เพราะแบบนี้มารซาตานก็เลยทำลายมันไม่ให้สามารถจดจ่อในการนมัสการได้ 그래서 여러분들은요. เพราะแบบนี้ 예배 드리기 전에 그 예배를 기대하는 예배가 돼야 되고 ก่อนที่เราจะถวายนมัสการเราต้องคาดหวังและรอคอยการนมัสการนั้น 예배를 드릴 때 그 예배를 기도하면서 예배를 드려야 되고 แล้วตอนที่เราถวายนมัสการก็ให้เราอธิษฐานไปด้วยแล้วก็ถวายการนมัสการ 그 예배가 끝난 다음에 그 예배를 기억해야 됩니다. และเมื่อการนมัสการจบลงขอให้เราจดจำการนมัสการ 이렇게 했을 때 그 예배는요. เมื่อเราทำแบบนี้ 여러분들한테 힘이 되고 การนมัสการนี้จะกลายเป็นกำลังให้กับเรา 기쁨이 되고 จะกลายเป็นความชื่นชมยินดี 답이 되는 จะ 겁니다. กลายเป็นคำตอบ 그래서 어떤 예배를 우리가 드리는 거냐? ฉะนั้นเราถวายการนมัสการแบบไหน 성삼위일체 하나님께서 우리에게 힘을 주시고 답을 주시고 기쁨을 주시기 위한 그 예배를 드리는 겁니다. เป็นการถวายการนมัสการต่อพระเจ้าตรีเอกานุภาพ ผู้ที่ให้กำลังให้ความปิติยินดีและให้คำตอบกับเรา 그래서 여러분들이요 이것이 이해가 되어졌다? ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเรื่องนี้ 여러분들의 인생은 어떤 인생이냐? ชีวิตของเราจะเป็นชีวิตแบบไหน 엔돌핀의 4,000배가 되는 다이돌핀 인생이 되는 겁니다. เป็นชีวิตที่มากกว่าชีวิตแบบเอนโดฟินคือชีวิตแบบไดโนฟิน 곧 은혜 받은 인생이 되는 겁니다. คือกลายเป็นชีวิตที่ได้รับพระคุณนั่นเอง 여러분들 이 세상을 성공하는 방법이 뭐냐? วิธีการที่เราจะสำเร็จในโลกคือวิธีการไหน 이미 여러분들은 영적으로는 성공했습니다. จริงๆตอนเนี้ยถ้ามองทางฝ่ายวิญญาณพวกเราสำเร็จแล้ว 이제 육신적으로도 세상 사람들처럼 똑같이 세상 사람들보다 더 많이 성공해야 됩니다. แต่ว่าเราเองก็ต้องสำเร็จมากกว่าคนในโลก
특히 우리 랩런트들 어릴 때부터 뭘 기억해야 되느냐? โดยเฉพาะเหล่าแลมแนนตั้งแต่เด็กเลยให้จดจำอะไร 작은 거, ให้จดจำสิ่งเล็กน้อย 작은 거를 중요하게 생각하기 바랍니다. ให้คิดว่าสิ่งเล็กน้อยเป็นสิ่งที่สำคัญ 그리고요, 항상 여러분들 역사를 돌이켜보기 바랍니다. แล้วทุกครั้งเลยขอให้เราที่จะมองกลับไปดูในประวัติศาสตร์ 그건 다시 말하면 과거를 정확하게 아는 거예요. ก็คือการรู้จักอดีตอย่างชัดเจน 다시 말하면 여러분들의 과거의 역사는 이미 그리스도로 다 해결됐습니다. หรือพูดง่ายๆคืออดีตของเรานั้นได้รับรองและทำให้สำเร็จแล้วโดยพระเยซูคริสต์ 그리고 여러분들이 가져야 되는 게 뭐냐? แล้วสิ่งที่เราจะต้องมีหรือถือครองต่อไป 은혜를 통해서 여러분들이요 마음속에 평안을 갖는 거예요. ก็คือผ่านทางพระคุณขอให้จิตใจของเรานั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยสันติสุข 이게요 표정으로 나타납니다. แล้วสิ่งนี้มันจะแสดงออกมาเป็นสีหน้าของเรา 여러분들이 마음속에 평안해서 즐거워해야지. ใจของเราต้องมีสันติสุขแล้วก็สงบสุข 다른 사람들이 여러분들을 만나려고 찾아오지요. คนอื่นถึงอยากที่จะมาอยู่กับเราอยากจะมาหาเรา 여러분들이 마음에 평안이 없다, 두렵다, 불안하다, ถ้าเกิดว่าใจของเราไม่มีความสุขเต็มไปด้วยความกังวลเต็มไปด้วยความหวาดกลัว 시기와 질투와 비교의식과 원망과 불평 속에 있어 보세요. อยู่ในความเหมือนว่าบ่นต่อว่าอิจฉาริษยา 그걸 숨기는 것이 쉬운 게 아닙니다. การที่เราพยายามซ่อนสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายเลย 왜? 그게 표정으로 나타나기 때문에. เพราะสิ่งนี้มันจะออกมาจากเป็นสีหน้าของเรา 누가 표정 밝은 사람을 만나고 싶지. ทุกคนก็อยากไปพบกับคนที่หน้าตาแจ่มใสทั้งหมด 표정이 어두워가지고 우울하고 힘들어하는 사람을 만나려고 하겠습니까? เราจะไปหาคนที่ทำหน้าเหมือนทำหน้าเศร้าทำหน้าหมดแรงอะไรแบบนี้เราอยากจะไปหาไหม 세상에 성공한 사람들의 특징이 뭐냐? 이 세 랑사나. 가지를 하는 사람들이 성공한 사람들이에요. ลักษณะของคนที่ประสบความสำเร็จในโลกเขาเป็นยังไงเขาทำสิ่งเหล่านี้ทั้ง3อย่าง 여러 번 얘기해서 미안하지만 작은 거에 충실하고 จริงๆขอโทษที่อาจารย์พูดบ่อยๆซ้ำๆก็คือให้เรานั้นซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อย 역사를 볼 줄 알고 มองเห็นอดีตให้เป็นมองเห็นประวัติศาสตร์ให้เป็น 어떤 것이 됐든 평안을 찾아서 마음의 표정이 밝은 사람. แล้วก็ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรยังไงก็ตาม แต่ขอให้เราที่จะมีสันติสุขอยู่ในใจ จนออกมาเป็นสีหน้าของเรา 세상의 불신자들이 성공한 방법이에요. จริงๆนี่คือวิธีของคนที่ประสบความสำเร็จในโลก 이 사람들은 영적인 사실이 없기 때문에 แต่สำหรับเขาไม่มีความจริงฝ่ายญาณ 답을 못 찾고 있어요. เขาก็เลยไม่พบคำตอบ 여러분들이 이런 사람을 살리는 겁니다. เราคือใครคือคนที่จะต้องกอบกู้ผู้คนเหล่านี้ 그러려면 여러분들도요, 이 세상에 성공한 사람들이 성공한 방법을 알고 있어야 된다는 ฉะนั้น 거예요. เพื่อที่จะกอบกู้เขาเราก็ต้องรู้จักวิธีของพวกเขาที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ 그래서 여러분들이 바벨탑 사건을 통해서 바벨탑 사건만 아는 것이 아니라 ฉะนั้นผ่านทางเหตุการณ์ของหอบาเบลอย่าให้เรารู้เพียงแค่เหตุการณ์ของหอบาเบลเท่านั้น 이 네 가지 사건을 잘 이해를 하시고 แต่ก็ขอให้เราเข้าใจทั้ง4เหตุการณ์นี้หมดเลย 이 속에 있는 세상의 사람들 ผู้คนที่อยู่ในโลก 그 사람들을 살릴 수 있는 길은 ผู้คนเหล่านี้ 위로부터 내려오신 성삼위일체 하나님 ทางเดียวที่จะทำให้เขานั้นได้รับความรอดก็คือพระเจ้าตรีเอกานุภาพทั้ง3พระภาคนั้นพระองค์เสด็จลงมา 그 하나님이 보내신 그리스도 พระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงส่งมา 이 그리스도를 아는 엄청난 지식을 갖고 있는 여러분들이 ฉะนั้นก็ขอให้เราเป็นคนนั้นที่ถือของพระเยซูคริสต์ผู้ที่เป็นความรู้ที่ล้ำเลิศที่สุด 이 올바른 지식을 갖고 있는 자가 คนที่มีความรู้ที่ถูกต้อง 공간과 시간을 초월할 수 있는 힘을 갖고 있는 거예요. เขาก็จะมีกำลังในการอยู่เหนือการเวลาและสถานที่ 그 힘으로 โดยกำลังนี้ 세상의 성공한 자들, 특히 이 시대에 가장 성공한 유대인들을 살리는 여러분들이 돼야 됩니다. เราต้องเป็นคนนั้นที่กอบกู้ผู้ที่ประสบความสำเร็จในโลกโดยเฉพาะยิว 그래서 더 이상 여러분들은요 흑암에 사는 인생이 아니라 ฉะนั้นก็ขอให้ชีวิตของเราไม่ใช่ชีวิตที่ใช้ชีวิตอยู่ในความมืด 다이돌핀의 인생 곧 은혜 속에 사는 인생으로 살아가셔야 됩니다. แต่ขอให้เป็นชีวิตที่อยู่ในพระคุณของพระเจ้าเป็นชีวิตแบบไดโนฟิน 여러분들이 그 은혜 인생으로 살아가야 되는데 그 인생을 살지 못하는 게 하나님 보시기엔 여러분들을 죄라 그러는 거예요. จริงๆถ้าเราไม่ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ในสายพระเนตรของพระเจ้าคืออะไรคือความบาปนั่นเอง 왜? 이 흑암에 사는 사람들은요 흑암이 뭔지도 모르면서 살아갑니다. เพราะคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในความมืดเนี่ยเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความมืดคืออะไรแต่เขาก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้น 근데 하나님이 저와 여러분들을 깨닫게 해서 이 흑암 속에서 빠져나오게 해서 แต่สำหรับพระเจ้าทำให้เราตระหนักแล้วและหลุดพ้นออกมาจากความมืดนี้แล้ว 다이돌핀의 인생
เปลี่ยนเราไปสู่ชีวิตแบบไดโนฟิน 곧 그리스도와 함께하는 인생, 은혜의 인생을 살게 하셨는데 ให้เราเข้าไปอยู่ในพระเยซูคริสต์ใช้ชีวิตร่วมกับพระเยซูคริสต์ใช้ชีวิตอยู่แบบไดโนฟินแบบมีความสุขในพระคุณของพระเจ้า 그래서 이 흑암 속에 살고 있는 사람들을 살리도록 แล้วก็ไปกอบกู้ผู้คนที่กำลังใช้ชีวิตในความมืด 근데 우리가 그리스도의 인생, 은혜의 인생을 살지 못하는 것이 แต่การที่เราไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในพระคุณอยู่กับพระเยซูคริสต์ได้ 하나님 보시기엔 가장 큰 죄예요. นั่นคือบาปที่สุดเลยสำหรับพระเจ้า 여러분들 스스로 부족해서 짓고 있는 여러분들이 짓는 죄보다 มากกว่าบาปที่เราทำ 하나님이 보시기에는 บาปที่ใหญ่ที่สุด 하나님이 여러분들에게 엄청난 축복을 신비스럽고 기적과 같은 축복을 주셨는데 이제 영원한 가장- 축복을 주셨는데 พระเจ้าประทานพระพรที่อัศจรรย์พระพรที่เป็นปาฏิหาริย์พระพรที่เป็นนิรันดร์ให้กับเราแล้ว 이것을 못 누리는 것이 죄입니다. การที่เราไม่สามารถชื่นชมยินดีในพระพรนี้ได้คือบาป 그래서 한 주간 우리를 위해서 이 땅에 내려오신 ในตลอดทั้งสัปดาห์ 성삼위의 일체 하나님의 힘으로 ขอให้เราที่จะได้รับกำลังจากพระเยซูคริสต์ที่เป็นพระเจ้าตรีเอกานุภาพที่เสด็จลงมาหาเรา 자신들의 실제 정체를 모르면서 바벨탑을 쌓으려고 하는 세상 사람들을 살리는 แล้วก็ไปกอบกู้ผู้คนที่อยู่ในโลกที่เขาไม่รู้จักตัวตนของเขาที่สร้างหอบาเบลอยู่ 증거 있는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. ให้เป็นตลอดทั้งสัปดาห์ที่เรามีหลักฐานพยานในเรื่องนี้ก็ขออวยพรทั้งหมดในพระนามพระเยซูคริสต์ครับ 기도하겠습니다. อธิษฐานด้วยกัน 하나님 감사합니다. ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ 참 그리스도와 하나님을 알지 못하여 세상에 바벨탑을 쌓는 이 세상의 현장을 볼 수 있는 눈을 열리게 하시니 ขอบ 감사합니다. คุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเปิดสายตาให้กับพวกเราที่มองเห็นผู้คนในโลกที่กำลังสร้างหอบาเบลอยู่ในปัจจุบันนี้และไม่รู้จักความจริงของข่าวประเสริฐ 그리스도의 눈으로 복음의 눈으로 정확히 이 세상을 볼 수 있게 하시니 ขอบคุณพ 감사합니다. ระองค์ที่พระองค์ทรงทำให้เรามองเห็นโลกอย่างชัดเจนโดยสายตาของข่าวประเสริฐโดยสายตาของพระเยซูคริสต์ 성삼위일체 하나님께서 이 땅에 내려오셔야 되는 분명한 이유를 알게 하시니 ขอบคุณพ 감사합니다. ระองค์ที่พระองค์ทรงทำให้เรารู้จักเหตุผลที่ชัดเจนแล้วว่าทำไมพระเจ้าตรีเอกานุภาพต้องมาหาพวกเราทำไมพระองค์ถึงต้องลงมา 그 성삼위일체 하나님께서 보내신 그리스도를 통하여 승리하는 한 주간이 되게 하여 ขอให้สัป 주옵소서. ดาห์ที่จะมาถึงเป็นสัปดาห์แห่งชัยชนะ ที่เราได้รับชัยชนะผ่านทางพระเยซูคริสต์ผู้ที่พระองค์ทรงส่งมาให้กับเรา 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. เราขอให้ท้าในพระนามพระเยซูคริสต์อาเม 아멘. น